อ๋อกูดอแบท ยังฟอนแล้วฟอนดู มันน่าหวาน เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืม นี่นะ อันนี้เริ่มยังครับยังเนาะ ยังจะกดแล้วนะกดแล้ว อ๋อ เริ่มยังกดแล้ว เพราะเราเริ่มแล้ว เป็นน้องลูกบุ๊กไว้ก่อนหล่อเท่าไหร่ก็ อันนี้เห็น ลาลาบอ เราบอก คนเยอะอบอุ่นวันนี้ นาราบอก็ยังดีกว่าซ้อมบนเนาะ ดีกว่าครับขอเป็นนรบดีกว่า อ๋อ ทำไมอ่ะ นรบ ไม่อยากไปซ้อม น้องลูกบุ๊ก ไม่อยากไปซ้อม ซอสสวยเกินนะดิเรามันหน้าเข้มมาดิ โอ้โห กลัวคนผิดหวัง เดี๋ยวพอซีรีส์ออกแล้ว เป็นซอเลย ใช่ไหมว่าจะพูดใช่ไหมเมื่อกี้ผมเติมให้ ตอนแรกเป็นลูกบุ๊กตอนนี้เป็นซอแล้ว ไอ้มาร์กอะ โมโหมากว่าแต่ละคนก็คือ ใครเป็นคนเริ่มคำว่าซองบุกอะ ไอ้มาร์กเนี่ย จริงเหรอ ใช่มาออกรายการเนี่ยตอนแรกกลัวจะ มันพูดอะไรของมันนะอซอเฮียฟอไม่เป็นซอมันเรียกซอนานแล้วไอ้มาร์กอะ ไอ้มาคือเรียกว่าซอเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์จะมาแล้ว อ๋อเพราะว่าเล่นเรื่องไหนเป็นนักเลง ซอ ซึ่งเป็นนักเลงนะขึ้นต้นว่านักเลงแต่ฉายาคือซอบุ๊กพร้อมยัง ครับผม 1 2 3นะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ให้แนะนำชื่อตัวละครอีกทีหนึ่งว่า EP นี้ EP ต่อไปเนี่ยเราชื่ออะไรแน่ตอนหน้านี้เราเป็นใครยังไงเอา EP ล่าสุดก่อนเราชื่ออะไร ครับผมชื่อแทนคุณนะครับตั้งแต่ EP แรก จนถึงปัจจุบัน ใช่ไหมใช่โอเคผมชื่อแทนคุณครับ อ่ะ ครับ บทเพลงชื่อ เป็นทันภพครับเอ้ยไม่ใช่ทันภพมันจู้ไม่ใช่ชื่ออะไรนะต้นทานหลุดหน่อยวันนี้เช้าไปหน่อย ไม่ใช่แบบสินค้า ต้นทานครับ ต้นทาน เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ถ้าไม่ได้ดู EP ที่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าปมมันคืออะไรแล้วนะ ใช่ครับครับผมก็ซีรีส์ผมว่าพอเข้าพาร์ทหลังอะผมว่ามันสนุกมากละเพราะว่าช่วงแรกๆที่เราเริ่มดูกัน มันแบบปมมันไม่ได้เฉลย พอปมมันไม่ได้เฉลยอ่ะมันเล่าไปมันไม่ได้เล่า1 2 3 4ด้วยมันเล่าปมซ้อนปมคนเขาก็เลยงงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นแบบ78เนี่ย678เนี่ยมันเริ่มเฉลยเนี่ยมันก็เลยเริ่มสนุกแล้วใช่ซึ่งตอนนี้ก็กำลังไคลแม็กซ์เลยครับผมวันนี้ก็คืนนี้ก็น่าจะเดือด อย่างพี่ฟอยก็กลัวคนงงใช่ไหมเพราะว่าเป็นคนบอกว่าอยากให้ดู EP 3เป็นต้นไปเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร ก็อยากให้ดูแล้วก็ทำความเข้าใจถ้าอันไหนงงก็แบบลองไปเปิดนิยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านิยายก็เป็นเหมือนไกด์ให้ว่าเรื่องจะดำเนินไปยังไงใช่ครับ จริงๆมันเล่าตามนิยายเลยหรือว่า เล่าตามนิยายเลยเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์อ่ะเราถ่ายก่อนแล้วก็นิยายมันตามออกมาเพราะฉะนั้นเรื่องอ่ะคือมันคอมพลีทแล้วในบทอะครับใช่แล้วเราก็เอามาขยายในเป็นนิยายต่อก็จะมีในเรื่องของดีเทลที่มันมากขึ้นใช่ครับตอนเล่นงงไหม ครับผม บุ๊กงงไหมเพราะว่าเราต้องมีหลายอารมณ์ในตัวแรกๆเรางง เอาจริงเป็นเรื่องที่บุ๊กอ่านบทเยอะที่สุดแล้วครับใช่ก็คือแบบว่าตอนที่ได้บทมาใช่ป่ะอ่านรอบแรกก็เหมือนจะเข้าใจนะคือเราก็คิดว่าเราเข้าใจแหละสักพักไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเพราะว่าด้วยความที่มันมีหลายปมมากครับมันมีทั้งปมของหัวดาวใช่ไหมครับมีของพ่อเราของปมเรื่องเราอีกแล้วก็ปมเรื่องเขาฝั่งเขาอีกอะไรเงี้ยซึ่งบุ๊กเวลาบุ๊กอ่านบทบุ๊กอยากเข้าใจทั้งหมดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละตัวละครบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็อ่าน4 รอบครับใช่4 รอบอ่านที่เดียวมันหมดเลยหรือว่าก็อ่านปุ๊บอ่านรอบแรกเสร็จปุ๊บงงกลับไปอ่านใหม่ใช่ครับแล้วบทของบุ๊กมันซ้อนมากเลยนะมีทั้งบทเพลงพวกมันอยู่ในรวมกันหมดเลยนะใช่ครับก็เอาจริงบุ๊กก็ทำความเข้าใจอยู่สักพักนึงเหมือนกันครับไม่งั้นพี่ถามด้วยนะคนดูพี่สงสัยว่าทำไมถึงต้องสะกดจิตเราอะหมายถึงยายเราอะยายกับแม่ทำไมถึงอันนี้พูดได้แล้วเนาะก็คือไม่รู้พี่ถามบุ๊กพี่แค่ถามใกล้แล้วนะมันใกล้แล้วนะมา2 EP คืนนี้กับอาทิตย์หน้าศุกร์หน้ามันสามารถพูดได้ไหมว่าทำไมก็ถึงต้องสะกดจิตเราว่าเราเป็นบทเพลงผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วผมไม่ใช่บทเพลงผ มคือต้นทานบุ๊กลองไล่ดูก่อนว่ามันจะมีปมเฉลยในคืนนี้หรือว่าไม่มีเรื่องคือคืนนี้เนี่ยคือติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ครับผมไม่แน่ใจว่า EP 9 หรือ EP 10
ที่จะเฉลยทั้งหมดว่าสาเหตุทำไมถึงต้องสะกดจิต อ่า อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นดีกว่าครับว่าทำไมเพราะอะไร ไม่แสดงว่ามันยังเหลืออีกหลายปมที่ต้อง เพราะว่าหลายคนมองว่ามัน EP ที่แล้วมันน่าจะคลี่คลายได้เยอะแล้ว คือบุ๊กว่ามันยังมีบางอันแหละครับที่ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรอะแฟนคนดูต้องเหมือนเขาเล่าเรื่องของว่าตัวละครอื่นว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่บุ๊กไม่แน่ใจว่า EP นี้หรือ EP หน้าก็น่าจะมีอยู่ครับมีอยู่ นี่นักอาชีววิทยาแปลสิยังไง ลนแล้วครับตอนนี้ลอกแล้ว ตอนนี้ลอกแล้ว จำไม่ได้ ลนแล้ว พี่ฟอนยากไหมเพราะว่าสิ่งที่เราพูดออกมามันคนปกติเขาไม่พูดกันเลยถึงสิ่งที่เราพูดในบทนะ ก็ยากนะครับยากบางคำเนี่ยเราต้องซ้อมเลยอะแบบอ่านแล้วแบบโหคำนี้ถ้าอ่านนี่ต้องฝึกคือปกติอ่านบทอะมันต้องแบบคือผมไม่ได้เปล่งเสียงออกมาแต่พอเจอคำเฉพาะทางเลยคำทับศัพท์บางทีมันก็ต้องแบบเปล่งเสียงออกมาบ้างให้รูปปากมันคุ้นชินก็ยากประมาณนึงนะครับ แต่คำศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องซ้อมมาเหมือนว่าคือบางทีเราพูดอย่างเงี้ยเราพูดรอบแรกๆมันอาจจะดูเหมือนหุ่นยนต์แต่ว่าเราต้องพูดให้มันมีเรื่องของอิโมชันอลด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยจะยากนิดนึงครับใช่ มันยากมันต้องนิ่งทั้งเรื่อง ก็แล้วแต่มูดครับเพราะบางทีแต่คือส่วนตัวผมว่าตัวผมมันไม่ได้หนักเท่าตัวบุ๊กส่วนใหญ่ตัวผมมันจะเป็นตัวรับซะมากกว่าบุ๊กเขาจะต้องเป็นตัวที่แบบคอยส่งพลังงานมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็เทคจากเขามาก็รู้สึกว่าสำหรับผมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นรู้สึกว่าตัวบุ๊กมันดีฟมากกว่าเยอะใช่ครับใช่ นอกจากเราชอบหยอดเขาแล้วเขาสงสารเสื้อของนักเสื้อเรา อะไรนะฮะอ๋อ กระดุมเรา ฝัน จะ ดุม หนัก จะ มาก อะไรนะฝันร้ายกระดุมเสื้อใช่ไหม เราจะแบบว่าโดนบทเพลงกันหมดเวลาปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะอยากเป็นรูปหรือไง คือตอนใส่ผมว่ามันก็รู้สึกฟิตดีนะแบบคอมฟอร์ตดี ใช่แต่พออยู่ในจอมัน แน่น มาก ผมก็งงเหมือนกันทำไมคือตอนแรกมันพอดีแหละแต่อาจจะว่ามันมีช่วงที่แบบผมไปสกายเลนแล้วผมรู้สึกว่าไปสกายเลนทำไมตัวมันเล็กจังเลยอะ ฟีบ เราเป็นเจ้าชายเราต้องตัวใหญ่ดิจับดาบขี่ม้าต้องบึกผมก็เลยเพิ่มหนักเข้าไปทีนี้มันเปิด2กล้องพอดีพอกลับไปใส่ไอ้เรื่องเดิมความลับเนี่ยมันก็เสื้อมันก็เลย ไม่คอนติเนีย มันไม่คอนติเนียอกมันแน่นไปหน่อย แต่ตอนที่เราใส่เราไม่ได้รู้สึกใช่ไหม ก็รู้สึกครับ ไม่ ก็มันแน่น ไอ้แน่นไม่ได้แต่พอได้ดูเห็นไหมเวลาต้องยื่นมาหาบทเพลงอย่างเงี้ยมัน จะกระแทกหน้าหรือเปล่า บุ๊กพี่กังวลไหมลูกกระดุมจะเม็ดที่2เม็ดที่3 ก็ไม่มีกังวลครับผมว่าเราดูตลอดครับผม ไม่ได้ดูอะไร ดูกระดุม ให้ดูหน้าเขาสื่อสาร ครับผม แล้วบุ๊กก็มันทำอารมณ์ยากไหมเพราะว่าในแต่ละ EP อารมณ์เราจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาตอนแรกหวานอยู่ดีก็จำไม่ได้อยู่ดีก็ลืมอยู่ดีก็คือด้วยตอนถ่ายอะไรเงี้ยมันก็พี่เติ้ลเขาก็แบบว่าเหมือนขมวดรวมๆกันแหละครับว่าโซนนี้นะเดี๋ยวเป็นดราม่านะโซนนี้เดี๋ยวเป็นหวานๆนะอะไรเงี้ยใช่ตอนถ่ายมันก็เลยไม่กระโดดขนาดนั้นครับอ๋อคือเขาแยกเป็นในนี่ไปเลยเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าแต่ละวันพี่เติ้ลเขาก็จะพยายามโกยดราม่ามาอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าจะได้ไม่ต้องบิวอารมณ์บ่อยอะไรเงี้ย ตอนดูเราคิดไหมว่าโหทำไมอารมณ์มันต้องสวิงต้องต่างกันขนาดนั้นอะตอนที่เราดูผ่านจอในถ่าย หมายถึงหลังจากออนมาแล้วใช่ไหมครับบุ๊กว่าด้วยเขาก็คงแบบว่าอะไรอ่ะก็ไม่ได้อยากให้มูดมันดีไปแบบมากๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็อยากให้คนดูรู้สึกว่าดูแล้วก็ผ่อนคลายด้วยเหมือนแบบว่ากินข้าวกินหวานอะไรเงี้ยใช่ถามพี่อยากถามแล้วเวลาเราทำหน้าแบบมันต้องแบบอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงมันถึงต้องคิดอารมณ์ตอนนั้นยังไงอย่าง EP ล่าสุดอย่างเงี้ยที่พอรู้ความจริงแล้วหน้าต้องแบบเลยทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยทำไงตอนที่เรารู้ว่านั่นยังไม่ใช่พ่ออันนี้พ่อแล้วอันนี้ไม่ใช่แม่ที่เราถ้าทำหน้าแบบร้องไห้แต่พูดไม่ได้อ่ะที่ผมเข้าไปก่อนนะแบบโอเคแล้วคุณก็อย่างเงี้ยอันนี้บทเพลงความจำไม่ความจำลืมไปเนี่ยที่แบบความทรงจำมันไหลเข้ามาเราปวดหัวซีนสุดท้ายใช่ไหมโอ้ตอนนั้นเอาจริงๆตอนนั้นถ่ายนานมากนะพี่เติ้ลเขาก็บีบบอกว่าเหมือนพี่เติ้ลเขาก็ให้เราทำอารมณ์ก่อนครับใช่ฟีลแบบว่าเหมือนให้เราเขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วตัวบทเพลงอ่ะเขาจะเป็นโรคด้วยครับเป็นโรคเขาเรียกว่าเป็นโรคแพนิคบุ๊กเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคือแบบเวลาเขารู้สึกแบบอารมณ์มันพังผูใช่ปะคือตัวบทเพลงจริงๆเหมือนเขาจะชักอะครับเหมือนโดนกดดันใช่บุ๊กเรียกชื่อถูกเรียกลืมชื่อโรคไม่ถูกลืมชื่อโรคเหมือนกันแล้วเขาต้องทำบีบยังไงให้มันทำรู้สึกว่าให้แสดงออกมาเป็นอย่างนั้นก็พี่เติ้ลก็บอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกอะ
เหมือนหายใจช้าๆเหมือนหายใจเข้าแบบว่าน้อยแต่หายใจออกเยอะอะไรเงี้ยเหมือนออกซิเจนมันก็จะไม่พออะไรเงี้ยครับ มันเหมือนคล้ายๆเหมือนคนเป็นโรคหอบแบบ ใช่ฟีลนั้นครับ แล้วเราต้องมีการซ้อมมาก่อนที่จะ ก็คุยกับพี่เติ้ลใช่เพราะพี่เติ้ลเขาก็บอกมาบอกว่าเนี่ยแบบว่าพี่เคยเห็นคนเป็นเขาประมาณนี้นะพี่เติ้ลก็ไปหาข้อมูลมาให้ว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องเบรกทำอารมณ์บ่อยไหมตรงนั้น ก็บ่อยอยู่นะครับบ่อยใช่เพราะว่าบางทีบางซีนอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนมันคัดไปแล้วเราก็หลุดออกไปแล้วก็ต้องมาขอพี่เติ้ลเดี๋ยวบูขอ5 นาทีได้ไหมอะไรเงี้ยขอทำอารมณ์ใหม่อะไรเงี้ยครับ แล้วของพี่ฟอร์ดความยากในเรื่องนี้นอกจากต้องเป็นความยากนะครับผมว่ามันก็ยากด้วยตัวคาแรคเตอร์แหละที่แบบว่าคือเรื่องเราไม่ค่อยแบบได้เล่นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่อาชีพก็ไม่คุ้นคำมันก็ไม่ได้เหมือนได้อยู่ในชีวิต ไม่ได้มีแบบพูดความทรงจำไหนเลยที่มันแบบขโมยมาใช้หรือเอาอัดแอปได้ก็ต้องไปหาเรฟเฟอเรนซ์มาประมาณนึงเหมือนกันครับใช่มันยากมันต้องทำเล่นให้น่าเชื่อถือเพราะเราเป็นมืออันดับหนึ่งในการเรื่องที่ผมงงมากผมไม่เข้าใจเลยนะทำไมมีแต่คนบอกว่าผมดูเจ้าเล่ห์ใช่เพราะว่าตอนแรกคิดว่าบุญนะเป็นตัวโกงไปมาเป็นฟอร์เป็นฟอร์ดูแบบว่าคอมเมนต์มาทั้งเรื่องอยู่ดีดาวมาจริงกันสุดท้ายงงมากผมมันดูแบบเจ้าเล่ห์เหมือนว่าจะมาหลอกเขาในตอนแรกอะตอนไม่ยากเท่าไหร่เหรอรู้ไหมเขาหลอกเราอะไรนะครับเนี่ยโดนหลอกรู้สิรู้ก็อ่านบทไงโดยปกติคาแรคเตอร์ฟอร์เป็นคนเจ้าเล่ห์ไหมไม่ครับไม่จริงใจครับแต่ว่าแค่สายตาเขาดูเจ้าเล่ห์นิดนึงคือเพื่อนจะบอกเสมอทุกคนเลยนะว่าผมพูดอะไรไปเนี่ยมันจะดูแบบดูมีซับเทคซ้อนอะไรเงี้ยแต่คือจริงผมไม่มีเลยนะผมแค่แบบอะไรอย่างเงี้ยส่งสายตาดูเหมือนเล่ห์เหลี่ยมอย่างนี้แต่จริงแล้วทารกแต่ซึ่งเขาเชื่อว่าล่ะหลอกเขาแล้วพอเรื่องนี้มันใกล้จะจบแล้วมันเราได้อะไรมาบ้างในเรื่องการแสดงมันโตแค่ไหนเพราะมันโดดจากทุกเรื่องที่เป็นมาผมว่าเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนเก็บดีเทลได้มากขึ้นรู้สึกว่าช่างสังเกตมากขึ้นเนี่ยใช่รู้สึกว่าเราความคิดความอ่านเรามันเหมือนแบบรอบคอบมากขึ้นเหมือนเป็นคนแบบถ้าเมื่อก่อนก็คือเป็นเวลาใครพูดอะไรก็จะตอกตะกอนอยู่แล้วจะหาอยู่แล้วว่าจริงเมื่อวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่เชื่อนะแต่ว่าแค่ระวังก่อนพอเล่นเรื่องนี้ไปก็รู้สึกว่าเรามีแบบเบสออนเหตุผลมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบดูแบบเป็นคนเชื่อในการกระทำและผลอ่ะบางทีถ้ามาแบบลอยๆมาก็แบบจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเช่นสมมุติว่าคุณจะมาทำดีกับผมทำไมผมไม่ได้มีอะไรให้คุณเลยคุณมาทำทำไมไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนเจอคนอย่างนี้นะเขาแค่เฟรนลี่มั้งอะไรเงี้ยคือไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยไม่ได้คิดน้อยแต่ตอนนี้เก็บทุกเม็ดเหมือนเก็บเยอะขึ้นเลยใช่อย่างบอกพี่บุ๊กอ่ะครับผมเรื่องนี้ได้ให้อะไรกับเราบ้างในการแสดงบุ๊กก็ประสบการณ์แล้วครับด้วยความที่แบบว่าเราก็ไม่เคยทำงานกับผู้กำกับพี่เติ้ลด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็เหมือนปรับตัวแหละครับผมแล้วก็เรื่องบทอะไรเงี้ยที่มันเข้มข้นขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำกันบ้านกับมันมากขึ้นดีเทลกับมันมากขึ้นอย่างพี่ฟอร์เป็นไงในเรื่องเป็นพี่น้องกับพี่จูตลกครับตอนแรกรู้ไหมว่าตอนที่วางบทรู้ไหมว่าเป็นจูตอนแรกไม่มีใช่ไม่มีตอนแรกไม่มีทั้งจูทั้งมาใช่ครับไม่มีว่าแล้วเขาบอกกำลังหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าใครใช่แต่ว่าตอนนั้นยังเขียนบทไม่เสร็จด้วยครับยังไม่ครบ10 EP ด้วยใช่มาเซอร์ไพรส์ตอนไหนมาเซอร์ไพรส์ก็คือเหมือนตอนส่งบทมาปะเหมือนสักพักเหมือนกำลังจะใกล้เปิดกล้องหรือเปิดไปแล้วผมไม่แน่ใจทามมิ่งนะแต่ว่าเหมือนจู้เดินมาบอกก่อนพุ่งเก่าเองว่าเขาไปคุยกันเขาไปคุยกันเจอมาเลยบอกเดี๋ยวเจอกันเจออะไรเรื่องมึงไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ในภาพตรงความเป็นพี่น้องมันต้องยังไงบ้างทำให้ดูสนิทกันผมว่าจูมันก็โอเคนะเล่นเป็นน้องผมอะไรเงี้ยดีแล้วใช่ใช่มากพี่ฟอร์เป็นพี่เป็นยังไงอะไรนะครับทำไมถ้าเขาเป็นพี่อ่ะถ้าเขาเป็นพี่เราอ่ะผมเล่นได้ผมเป็นน้องที่น่ารักคิดว่าลักษณะนิสัยของเรา2คนเอาเป็นพี่ฟอร์กับจูนะว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าจะมีความเป็นพี่น้องกันได้บ้างซิงกันได้ว่าเป็นพี่น้องกันคือผมว่าเราติดตลกเฉยๆที่จริงๆแล้วผมกับจู้เป็นคนมีหลักการแต่เราแค่แบบว่าเอนเตอร์เทนเฉยๆจริงๆไม่ใช่พี่ถ่ายตอนไหนใช่เลยใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้ไม่ได้คิดเลยฟอร์กำลังรอซื้อพี่หรือ
รือเปล่าหรือไม่ถึงคิวบุ๊กประเด็นหนักกว่ารักกันอีกบุ๊กรักกันของฟอสคือตอนต้องพูดกันแบบว่า เป็นหูเป็นใยเป็นยังไงบ้างมันต้องมองหน้าจูแล้วมีความเป็นหูเป็นใยยังไงบ้าง เว้ยเขาเล่นดีอยู่แล้ว หมายถึงเราต้องมองเขา เอ็นดูแบบน้องแบบผิดหวังอะไรเงี้ยในตัวละครใช่ไหม ใช่ สงสารรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสงสารอยากใช้ชีวิตก็ไม่ได้ใช้แถมยังขี้โลกอีกพ่อให้เลือกเส้นทางก็ไม่ยอมอีกทำไมฉันต้องเลือกเส้นทางของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่เขาน่าสงสาร แต่ก่อนเข้าฉากที่จะต้องแบบรักกันมาก มันต้องบีมันต้องแบบว่าไง ไม่มีเลยไม่บิ้วเลยยังเล่นยังหยอกกันอยู่เลยเข้าไปปุ๊บป้าให้จูไปเล่นได้เลย แล้วถ้าพี่ฟอสมีน้องอย่างจูในเรื่องอย่างนี้เราจะ เอาไปจูนะไปจู ถ้าเขาจะแอบไปเล่นไวโอลินไปหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่าอะไร ไปเถอะไป อยากไปก็ไป ไปโตละนั่งรถเมล์อะไรได้ไหมไม่เป็นไร แล้วผมมีน้องผมปล่อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นน้องผู้ชายนะ แล้วเป็นถ้าเป็นน้องอย่างจูอ่ะ ถ้าเป็นน้องอย่างจูอ่ะผมไม่ต้องห่วงเลยไปห่วงลูกคนอื่นเขาเถอะมันจะไปทำอะไรเขาหรือเปล่า ทุกวันนี้ที่ห่วงมาร์คเพราะว่าเจอคนจูน แต่น่าจะห่วงมากกว่าถ้าเจอจูน่าจะห่วงฟอสจะพูดว่าอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ ถ้าน้องเป็นมาร์กอะน้องเป็นมาร์กอาจจะถามเยอะกว่ามาร์กมันนิ่งไงมันไม่บอกถ้าเราเป็นพี่มันอะมันเป็นน้องมันคงไม่พูดกับเราอะถูกไหม เดี๋ยวนี้เขานิ่งเหรอ ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาเป็นน้องแท้ๆ เขาจะไม่พูดเขาจะเงียบ ใช่เขาจะเงียบใช่เขาจะต้องคอยถามคอยตามอยู่ไหนทำอะไร หรือว่าเราต้องไปสนิทกับจูไหมจะได้รู้ไงเพราะจูจะต้องมาเข้าทางเราเป็นพี่มา ก็จริง ถัดมาบู ครับผม รู้ตอนไหนที่รู้สึกว่าเราต้องเล่นเป็นแฟนกัน เอาจริงป่ะบทตอนแรกเลยนะครับบทตอนแรกซีนที่แบบว่าสวีทแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสลับร่างกันอ่ะยังไม่เสร็จ ตอนเป็นบทแต่คือรู้อยู่แล้วเล่นกับจู แต่ว่าคิดว่าคงเฉียดกันนิดหน่อย อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากเพราะด้วยความที่คือเขาก็อยู่ฝั่งนู้นไงไม่ได้เป็นคนป่วยใช่ส่วนมากที่อยู่กับมาร์คมากกว่า แต่บทก็คือแบบว่าเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนเขาแก้บทว่าอยากให้ภาพมันซ้อนกันจะได้สวยในเชิงภาพในภาพซ้อนกันในภาพในหัวเราเป็นยังไงภาพในหัวก็อาจจะเฉียดนิดหน่อยไม่คิดว่าเขาต้องมาจับมือเรา ไม่คิดว่าจะต้องไปนั่งใต้ต้นไม้ด้วยกันคิดเลยโอ้โหแล้วลำบากใจมากในฉากนั้นพี่อยากรู้ว่ามันต้องทำอารมณ์เนี่ยเพราะว่าภาพมันออกมามันฟุ้งเหมือนโรแมนติกมากเลยคือฝืนนี่บอกเลยนะดาบแรกจะให้แบบว่าเป็นฟิลเหมือนว่ามีดาบแรกมีจูบด้วยนะเอาไม่ถึงเคิร์มไอ้นี่ได้เรียนกันแล้วมีการแบบว่าดาบแรกมีจูบแต่ไม่เอาโค้ของนี่เลยเหรอไม่เอาจริงเหรอแล้วพอเขาไม่ดับได้กี่เราปฏิเสธยังไงอ่ะไม่มันยังไม่ถึงจังหวะจูบด้วยมันผ่านก่อนไงกล้องมันปุ๊บมันก็เลยไม่ทันมันเป็นหมอกเขาเรียกว่าหมอกคุณธรรมไม่ใช่หรอก็คือตัดไปซีนอื่นตัดไปเปลี่ยนฉากแล้วเป็นซีนแต่เล่าให้เข้าใจแค่นั้นก็ถือว่าถ้าจูบมันตลกได้เลยตอนเล่นมันมีเสียงในหัวไหมมันมีแบบอะไรออกมาไหมมีเบื้องหลังเทียบเลยลองไปดูดิอะไรกันฟอสดูมอนิเตอร์แล้วเห็นบุ๊กกับจูไม่ได้ดูครับตอนนั้นอยู่นั่งคุยกับมาร์คอยู่แล้วเราต้องการสื่อสารอะไรไม่ก็คือนั่งคือจูกับบุ๊กมาเล่นข้างกันต้นไม้ใช่ไหมผมกับมาร์คก็นั่งอยู่ข้างอยู่มันต้องเล่นสลับกันไงเป็นฟิลสแตนบายภาพมันต้องซ้อนกันไงเราไม่อยากเห็นภาพประวัติศาสตร์หรอตอนนั้นกำลังนั่งคุยเรื่องทะเบียนรถกันอยู่ถ้าจำไม่ผิดบอกเลขมงคลเอาแต่ตัดภาพมันหน้ามอนิเตอร์เขากำลังจะแบบกำลังเขาหวานเลยนะหวานด้วยเหรอพี่ดูเบื้องหลังยังครับที่พูดถึงในซีรีส์เป็นหลักในซีรีส์เป็นยังไงบ้างมันทำใจยากมาที่ต้องมองว่าเรารักคนเนี้ยไม่พอเราเป็นตัวละครแล้วมันก็ไม่อะไรไงพี่ต้นพี่ถามคนเดียวว่าพี่เต้ยกับบีว่าให้บุ๊กมองจูเป็นยังไงมองตัวละครนี้ยังไงก็มองเหมือนเป็นคู่รักคนหนึ่งใช่เสียงในหัวเมื่อกี้พูดว่าอะไรมันทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยมันเขินมันต้องนั่งมองหน้าจูปกติเราจะต้องแบบเถียงกันตลอดเวลามันต้องแบบโลกมันไม่ได้เขินนะมันขำมากกว่าไอ้แม่คือด้วยความที่แบบว่าเหมือนเราก็สนิทกันตามมาตลอดแล้วอยู่มันต้องมานั่งมองหน้าแล้วแบบส่งสายตาหวานซึ้งซึ่งเอาจริงๆว่าถ่ายอยู่ประมาณ 5-6 เทคครับเพราะว่าบทมันยาวหรือว่าไม่แค่มองหน้าเลยไม่มีบทพูดเลยขำหน้าแล้ววิธีแก้ต้องทำยังไงหายใจเข้าก็ไม่ออกก็เล่นจนกว่าจะเลิกขำครับมันทำยังไงมันต้องฮึบไม่ก็มาแล้วโอเคเทคนี้ได้อะไรอย่างงี้ฟิลนั้นไม่ใช่ถ่าย5 วิตัด
มันทนกันไม่ใช่ ไม่มี เราพาร์ทเนอร์เราช่วยอะไรบ้างในฉากนี้ ในซีนนี้ที่ต้องจ้องตากันหรือว่าต้อง เหยียบ แบบ ย่ำใครพลาดนี่จริงๆเลย ใครพลาดโดน จริงๆใครพลาดโดนใครหลุดก่อนเละกองเนี้ยผมบอกเลย เอาตายอ่ะ ใช่ เรามีการบอกมาร์คไว้ว่าเอ้ยนี่มันเป็นเรื่องของเราต้อง ไอ้มาร์คชอบมาร์คนั่งขำมาร์คนั่งขำมาร์คนั่งเล่นบอกเฮ้ยเล่นเร็วๆดิ เอาเหรอรอคิวเหรอ เราคิว เออ ต่อต้องสลับกันไงครับ พอหลังจากจะชมนี้ไปเรามองหน้าจูติดไหมบุ๊กอะ โอ้ติดเลย รักกันเลยเหรอ ติดอยู่แล้ว ใช่ คือแบบพอผ่านฉากนี้คืออารมณ์เปลี่ยนเลย เขาไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม รักเหมือนเดิมครับ พี่บุ๊กกลัวไหมพอตอนอันนี้ยังไม่ออนแอร์พอออนแอร์ไปกลัวคนไม่เชื่อไหมว่าเราจูกับบุ๊กอะว่าจะเล่นซีนโรแมนติกฟุ้ง มันต้องเลือกผีอยู่ เอาจริงว่าตอนที่บุ๊กถ่ายบุ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยเคมีมันไม่ได้บุ๊กออกมาไม่ได้จุงไม่ได้ คิดว่าคนไม่อินเหรอ ไม่อิน เราก็ไม่อิน ไม่อินไม่ได้ครับไม่ได้ แล้วจูตอบว่า จูก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ คือบุ๊กอะต้องบุ๊กจูเท่านั้นถ้าสมมติจะอินอะ บุ๊กไม่อิน มองกล้องกลางแล้วพูดดัง ต้องบุ๊กจูครับ ทำไมต้องเป็นบุ๊กจูพี่อยากรู้เหตุผล เราไม่ชอบชื่อหลังถ้าไปอยู่กับจูอะ ทำไมอะ มันไม่ได้เคมีไม่ได้ แต่ตอนเป็นจู มัน นะ จูเป็นตัวเล็กตัวน้อยไง ๆ เออ เขาดูแลมาร์คดีทุกอย่างนั้นประคับประคองนี่ ทุกวันนี้มาก็ดูแลจูเหมือนกัน คือถ้าจะต้องเล่นเคมีกับจูคือต้องเป็นมุกจูเท่านั้น บุ๊กจูเท่านั้นครับบุ๊กจู เราเคยพูดกับเขาปะอันเนี้ย อะไรนะครับ ว่าเราจะเป็นแค่แบบมุกจูเท่านั้น ก็เถียงกันตลอด หรอ ใช่ แล้วเขายอมแพ้เราไหมหรือเขาแบบ ไม่มีใครยอมใคร ก็ตัดอารมณ์ยังไงเพราะว่าในกอง4 คนก็คือเป็นคนคอมเมดี้หมดแต่ในเรื่องมันจะต้องเป็น โรแมนติกดราม่า ไม่ถึงยังไงนะครับ หมายถึงว่าหลังกองเรา4 คนแบบว่า สนิทกัน แฟดน่ะ แต่พอในฉากมันต้องแบบ Keep cool ยากไหมอะ ผมว่ามันก็สนุกดีนะมันบรรยากาศในกองมันแฮปปี้ไม่ได้รู้สึกอะไรยากเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าเราสนุกกับการทำงานตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ พี่ฟอสต้องคอยห้ามไหมระหว่างบุ๊กจู ผมชอบดูดิ ก็เห็นเขายืนทะเลาะกันเราเดินผ่านกล้องเราก็ยิ้มให้เขาเราไม่มีการแบบว่าแยกหรอ ไม่ผมดูผมกับม้าผมชอบดู มันเหมือนแบบ ละครสด ละครสด ต่อบทกันเหรอ มีคนเล่นหนังสดให้ดูอะไรเงี้ย สดเลย ไปก่อนสด ต่อบทกันสด อ๋อต่อบทกัน ซึ่งในฐานะที่เราเป็นผู้ชม ครับ ผู้ชมติดขอบเก้าอี้เลย ใครชนะพี่อยากรู้เวลาเขาเริ่มกันอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ท็อปปิกที่คุย แต่ที่ตัดมาพี่ว่าบุ๊กไม่ ไม่เคยชนะ แต้มต่อเลยนะ อะไรมันหน้ากล้องไงครับ อ๋อหน้ากล้อง หลังกล้องบุ๊กก็มีชนะบ้าง อ หรือบุ๊กชนะในหัวบุ๊กเองก็ไม่รู้นะ เราไม่มีการเตรียมให้คนที่เขาไปตัดว่าเฮ้ยเอาซีนที่เราชนะออกมาให้เผยแพร่ มันน้อยอ่ะ รู้ตัว แต่กลายเป็น2 คู่ที่ซัพพอร์ตกันตลอดเลยนะเพราะล่าสุดคุณก็ไปเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหม ครับผม ใช่คือจริงวันนั้นเรามีงานอีกที่นึง ใกล้ๆกันครับ แล้วผมกับบุ๊กก็เลิกงานไวกว่าที่คิด อืม ก็ไปนั่งกินข้าวกันร้านรุ่นน้องอะไรเงี้ยครับใช่ แล้วก็ไอ้บุ๊กก็บอกว่าเนี่ยจู้อ่ะกับมาร์คแล้วก็โอมปูนอยู่ข้างบน ใช่ มีเวลาเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะใกล้ๆเลิกพอดีขึ้นไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยก็ว่างอยู่ก็ไปดิอะไรเงี้ยใช่ก็ไปเซอร์ไพรส์ก็เลยคอนเกรสอะไรเงี้ยใช่ ก็คือสมนิยามรักกันดีตีกันตายเนี่ย ครับ รู้สึกแบบนั้นไหมว่าเรากับคู่นั้นเขาแบบเป็น รัก ยา กันหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ถามเลยเพราะว่าแบบว่าเราก็ไปแบบนี้ เพราะว่าพอฟอสไปจูเขาก็แบบเลิกลากเพราะว่าบุ๊กมาร์กนั่งอยู่ หรอครับ ใช่เขา มา กังวล เลิกรักเลยเหรอ กังวล หรอ แข่งเรื่องมาก มันมีเรื่องจริงบุ๊กไม่ได้แถมมันมีเก๊อย่างนี้ฟอสอย่างนี้ ไม่พี่พอน่ะบอกว่าแบบอยากให้บุ๊กมีเรือผีเยอะๆไง ใช่ ไม่ชอบอยู่เรือหลักครับ เขาเคยบอกไหมว่าแบบบุ๊กจะไปเรือผีใครได้อะไรเงี้ยเพราะว่าวันนั้นเขาสัมภาษณ์เขาพูดเลยว่าแบบอยาก ได้หมดแต่นี่เขาคิดมากนะ ทำไมอ่ะ ก็เขาก็กลัวคนแบบบางเขาจะมีอะไรแบบว่าแฟนคลับฟอสบุ๊กใช่ไหมเขากลัวแบบคนอื่นไปอยู่คนนั้นจะน้อยใจอะไรหรือเปล่า ผมบอกช่างมันเราจะสนิทกับใครก็เรื่องของเรากูสนิทกันนะทำไมอ่ะ แล้วทำไมฟอสถึงชอบดูบุ๊กที่แบบเป็นมีเลย เอ้าแล้วไม่ดีเหรอที่บุ๊กมีเพื่อน คือจริงๆแล้วอยากให้บุ๊กมีเพื่อนเยอะ ใช่หรือคุณอยากเห็นเขาอยู่คนเดียว ๆแต่เขาบอกว่าฟอสก็ไปไหนไม่ได้เพราะฟอสชอบเติมบุ๊ก เราเติมกันแล้วกันครับ พูดอะไรก็แบบว่าอะไรก็ต้องลงท้ายด้วยบุ๊กไปหมด
หรอ โอ้โหไม่ ไม่ได้ เออ อาการระบีอาการเริ่มบี หมายถึงว่าแบบว่าเวลาผมมีงานเดี่ยวอย่างเงี้ยผมพูดถึงคุณบอย อ่า หมายถึงว่าผมไปงานเดี่ยวก็เหมือนผมไปงานคู่ก็ผมพูดถึงคุณตลอดพี่เขาพูดอย่างนี้แต่ไทยเป็นไทยให้ จริงจริงว่าจริงป่ะลูก เรื่องอะไรค เว รับ ลาแบบเขาชอบเติมบีอ่ะ เติมบีอ่ะ ก็ต้องถามฟอสดิว่าชอบเติมหรือเปล่า เขาชอบเติมดอกไม้เวลาเขาพูดมาอย่างเงี้ยว่ามีบุ๊กอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เติมนะ ฟอสอันนี้เรื่องหลังหรือเรื่องผี อันนี้เรื่องหลังหรือผีเราเนี่ย เรื่องหลัก ไม่คือด้วยความเป็นเพื่อนมันไม่ได้อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วไงใช่ เขาอาจจะซึมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เล่นซึนเหรอ เขาเป็นคนซึม ก็อาจจะ เขาแอบเติม เออ เมื่อก่อนเขาซึ้งกว่านี้นะครับ นี่ดีขึ้นมากเลยนะ นี่เขาเรียกว่าบำบัดมาเยอะแล้ว ไม่ต้องมาบอกนะ เรียกว่าฟื้นฟูมาเยอะแล้ว เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าหลังจากบำบัดมาแล้วเนี่ยใครอ้อนกว่ากันเพราะเมื่อก่อนคือจะแบบเป็นแบบเห็นบุ๊กนี่มากกว่าตอนนี้ใครอ้อนมากกว่า สลับกันหมายว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะเท่าไหร่ตอนนี้เราก็แบบสลับกันแบบชวนไปทำนู่นทำนี่กันเยอะอะไรเงี้ยตลอดแต่ไป4นะไป4บ่อยฟอนบุ๊กจูมาร์ แล้วใครฟังใครอ่ะ ก็ผมเป็นคนฟังนะผมกับม้าเป็นคนฟัง จูนบุ๊กเถียงกัน ฟังแล้ว หรอ คือโอ้ จริงเหรอ สู้เลย เดี๋ยวนะ ตรงโตเลย สู้เหรอครับ เอามาเราชอบดิอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า ชอบเลย ควบคุมได้เงี้ยหรอ ชอบมีปัญหา แล้วโดยปกติมาเข้าข้างใคร ไม่นะครับนั่งขำอยู่กับ มา ม้า ร์คจะนั่งดูมากกว่านะครับ ผมกับม้าคือเป็นคนดูเป็นผู้ดูที่ดีเป็นผู้ดูที่ซื่อสัตย์ใช่ ซื่อสัตย์ ใส่เราไอเดีย เอาพี่กลับไปเรื่องแบบเราเล่นเป็นพี่น้องเราเล่นเป็นเพื่อนกันข้างบ้าน ครับ กลับมาเป็นยังไงบ้าง ก็เอาจริงไปเจอมาร์คแค่วันสองวันเองครับ มันไฟไหม้บ้านอ่ะนะ ใช่ครับก็สนุกดีจริงๆมาแป๊บเดียวเลยก็คือมาถึงก็ ตาย ลาดเลือดเลย ก็คือฉากใหญ่ ตุย คือตลกมากนะมาก็คือมาแต่งหน้าปุ๊บหล่อๆแต่งอยู่ประมาณซีนเดียวก็คือ10 นาทีแล้วก็ลาดเลือดทั้งวันเลยเหนียวใช่ แค่นั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ไอ้ที่เบื้องหลังที่อยู่ริมถนนในที่ปั่นจักรยานกันนั่นนะ อ๋อนั่นอีกวันหนึ่งครับอีกวันหนึ่งใช่เจอมาแค่ประมาณ2 วันแค่นั้นเองครับ แล้วมักเป็นไงบ้างมาถึงตุยเลย ใช่ก็มาก็บอกว่าก็เหนียวดีนะพี่ เอาผมว่าเหนียวนะพี่ ครับผม แล้วอีก2 EP ที่เหลือมันจะเข้มข้นเพราะเหมือนคนรู้สึกว่าปมมันเพิ่งเฉลยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วศุกร์ที่แล้ว ผมบอกเลยว่ายังมีเซอร์ไพรส์อยู่อีก 9เนี่ยมีเซอร์ไพรส์10ก็มี ผมว่าคือถ้าใครดูสดพร้อมพวกเราผมว่าหูดับ ถูกต้องถ้าคนไม่อ่านนิยายมาตอนแรกพี่ก็ไม่คิดว่าสารวัตรดาวจะขนาดนี้ ใช่ตอนแรกตอนเราอ่านบทกันเรายังไม่คิดเลย ตอนแรกพี่คิดว่าบุญ ใช่ผมก็คิดว่าพี่หมุนตอนแรก เพราะว่าเขาดูเข้ามาแบบดีๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ ดูมาอยากรักบทเพลง ใช่คือรักจริงแหละแต่ไปรักน้องผมแทนแล้วในเรื่อง อีก2 EP มันจะหูดับยังไงประมาณไหนเล่านิยามโดยที่คนไม่ได้อ่านนิยาย คือตอนจบมันก็ต้องหวานเนาะมันก็ต้องหวานมันก็ต้องแบบว่า แลนดิ้ง ใช่มันต้องจุดแลนดิ้งแล้ว ใช่ครับ อย่างนั้นให้สปอยว่า EP 9เนี่ยเอา EP 9อ่ะนะ EP 9เนี่ยจะเป็นแบบผมว่า9เป็นฟิลแอคชั่นระเบิดตุ้มตาม เลยเหรอ แบบสนุกตุ้มตาม อ๋อแบบ พี่ฟอนได้ใหญ่เยอะคนไม่เฟกนี่น้าพี่เติ้ลรอเลยต้องแบบ คิดเลยว่าจะ กระท่อมแน่เลยเหรอตุ้มตามคื ลู อก ปลาเขากระท่อมไม่ใช่ บุ๊กนิยาม EP 9เป็นยังไง เขาบอกแอคชั่นละ EP 9 มันจะมีความตื่นเต้นครับ ใช่มันคือคำนี้ตื่นเต้น ตื่นเต้นจาก จาก เนื้อเรื่อง เนี่ยเรื่อง โอ้ก็รู้แล้วว่าเรื่องเดียวกันหมายถึงจากความสัมพันธ์คู่เราจากความสัมพันธ์ ความหวานมันยังมีอยู่ไหม เยอะ ความหวานมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ เศร้าไหม เศร้าด้วย ที่ผ่านมาเศร้าไม่พอหรอกนะ เศร้าอีก ไม่ใช่คิดว่าอีก2 EP มันจะฮิว ไม่ มาก เขารู้ความจริงเวลาคนเรารู้ความจริงที่มันคาดไม่คิดมันก็ต้องแบบนิดนึงให้เวลาเขานิดนึง หิวใจนี่เหรอ ใช่ครับ แต่ผมชอบนะไปเห็นแฟนๆคนบอกเอามีดมาแทงฉันอีกอยากเจ็ จั บบ จะ อีก พังแล้วนะ EP ไม่แต่ฟอสนุกนะเวลาคนเขาวิเคราะห์แล้วเราค่อยเข้าไปเบรกเขาอะว่าอย่าคิดไปเองว่ามันไม่ใช่หรือว่าอย่ามาจินตนาการอย่างเงี้ยเราชอบเบรกเขานี่ ผมสนุกแหละนี่ก็เป็นพาร์ทที่ผมสนุกเหมือนกัน
เขาก็จินตนาการเพิ่มเสริมสร้างประสบการณ์ ผมชอบช็อตไง อยากดูรีแอคฟอนเวลาแบบถ่ายแล้วแบบเขาแฟนเขาแบบ หน้าผมก็แบบคิดอย่างนี้เหรอฟุ้งนักใช่ไหมฉันเฉลยให้เลยไม่จริง อะไรอ ต ย่าง อนแรกแล้วไงผมมีฝาแฝดทำไมถึงคิดอย่างนี้ไม่ใช่เป็นที่สาม เจ้าเป็น คนผู้ชนะเนาะ อาราบุกอะเวลาดูซีรีส์ตัวเอง หรือว่าเขาเอารีแอคเรามาลงอ่ะในเองก็รู้สึกยังไงบ้าง ถ้าสมมติเขาตอบถูกใช่ป่ะบุ๊กก็อุ๊ยจริงปะเนี่ยอ่านนิยายมาหรือเปล่าบุ๊กจะไม่เชื่อจะ เอา ไม่ เมีย เชื่อ ผมเมียผมขึ้นมา ใช่ แต่ถ้าเขาตอบผิดนี่คือเสร็จ แค่นี้เราก็ถือว่าชนะเหรอ เสร็จ ไม่ แล้ว เห็น เรา ว่า ไม่ค่อยเห็นบุ๊กไปเถียงเนาะ ไม่ค่อยครับส่วนมากบุ๊กจะนั่งอ่านมากกว่าครับ แต่จากเรื่องนี้คือแฟนๆคุณจินตนาการกันล้ำเลิศเหมือนกันนะ โอ้สุดๆ ก็ดูแต่ละ EP คือ คนอื่นแบบโอ้โหเดากันมั่วซั่ว จริงฮะ ไปหมดเลยไปเรื่อยเลย นี่มีนาทีนึงอยากเข้าไปเป็นมาว่ามันมีนิยายขาย เคยคิดในหัวไม่หรอก ไม่เพราะว่าพี่เห็นตอนที่ ไม่แต่บุ๊กไม่อยากให้ใครอ่านนี้หมายถึง อยากให้คนดูไปแบบ ดูซีรีส์ดูไปแล้วดูไปด้วยกัน ใช่ถ้าสมมติดูแล้วไปอ่านนิยายมันก็ไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่แต่ว่าถ้าใครอ่านนิยายก็อ่านนิยาย ก็ต้องฟอนที่บอกว่ามีฝาแฝดแน่เลย แล้วฟอนก็เข้าไปเบลรู้ได้ไงคิดได้ไง สนุกเลยผมชอบมากเวลาคนไทยอะไรผิดๆแล้วผมชอบไปสนุกด้วยเนี่ยผมว่าแฟนๆเขาดีใจแหละที่ผมไม่หยอก เมื่อกี้พูดถึง EP 9 แล้ว EP 10 ล่ะ EP 10 เลิศ เลิศเลยเหรอเลิศเลยเหรอ masterpiece ไม่งั้นพี่ถามเรื่องหวานแบบไหนที่เราไม่เคยเห็นแบบฟอนบุ๊กเคยทำมีไหม หวานแบบ โลงแตก ตีลังกา โลงแตกครับ หวานแบบตีลังกา มีแบบพลิกตัวฟู้ คราวนี้บุ๊กอธิบายที่ฟอนพูด ตอนเนี้ยพี่ต้องการขออธิบาย มันยังไงวะ แปลไทยเป็นไทยนะครับฟู่ก็คือฟิวคือเร็ว คือแบบห้ามกับพี่ตาดู ใช่ครับใช่ เป็นฟิลแบบเล่นหมากรุกแข่งกัน EP 10 เราต้องวัดกันเองแล้วตอนเนี้ย ใคร เพราะแบบอะไรนะไม่ใช่นะ จำชื่อเองไม่ได้เขา แคนหัวต้นทาน แทนคุณต้องทาน เขาจะเล่นหมากรุกแข่งกันละ แล้วอย่างนี้คือพอ EP 10 เราจะได้ไปดู ในโรง แล้วทุกคนพอถ้ามีแบบฟิลอย่างเงี้ยแฟนๆเขาจับต้องคุณนะ เขาอยากเห็นแบบว่าสดๆเพราะว่าบุ๊กบอกว่าโลงแตก เขาจับต้อง มันจะมีมาฟิล ผมก็ไม่ดูเท่าไหร่ อ๋ออย่ามาเสียงอ่อยเมื่อกี้เราเข้มแข็งแล้วก่อน เมื่อกี้เขาจะฟิลใส่ ถามบุ๊กมันมีไหม ครับ ฟิลในเห็นกันแบบว่าติดขอบเวทีลงแตก หมายถึงยังไงนะครับ เพราะบุ๊กบอกว่ามันจะฟิลก็เลยถามว่าเราจะได้เห็นกันแบบสดๆบนเวทีไหมในรอบ สดบนเวที ในจอเขาเลย เห็น แต่คือเขาเป็นคนประเภทที่แบบดูเลิฟซีนไม่ได้ไง เดี๋ยวทานตาดู เพราะทุกคนรอเลยทุกคนต้องรอแบบแฟนๆที่ไปดูเนี่ยเขารอรีแอคเลยไง เพราะเรื่องซีนเรื่องนี้มันฟอร์โตขึ้น หรอครับ เอาจริงบุ๊กอาจจะปิดตาเขาได้นะบุ๊กก็ยังอาจจะยังไม่กล้าดูเหมือนกันนะ หรอ เอาทำไมอ่ะ มันฟิลมากอะ อยากรู้เลย ไม่ใช่เปิดนะฟิลจบ พี่ก็เข้าบอกว่าแฟนๆที่ซื้อบัตรไปดูนะจอไว้ทีหลังนะ เฮ้ยผมบอกเลยตอนจบเรื่องเนี้ยมีเซอร์ไพรส์ผมเพิ่งนึกออก มันคือเซอร์ไพรส์อะไรนะบุ๊ก เป็นเซอร์ไพรส์เป็นแหมจริงอันนี้จริง อันไหน อันท้ายอ่ะ อันเนี้ยฟอร์พูดจริงหรือเปล่าตอนเนี้ย จริง ไม่บุ๊กจำไม่ได้บุ๊กจำไม่ได้มันมี มีเลย ผมจะพูดแค่ว่าเซอร์ไพรส์ตอนจบณต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ต้นเดิมอะนะ ทำไมไวโอลินอ่ะนะ ไปก่อนนี่เชื่อผมดิจริง บุกตาลอยแล้วตอนเนี้ย ต้นไหนบุ๊กต้นไหน ต้นใหญ่ ต้นนิทานหรือต้นบนภูเขา ๆใหญ่ๆครับ ต้นไม้แหมไม่ได้เพราะต้นละชี มีผมจำได้มีผมว่าผมเชื่อว่าทำออกมาได้ดี แปลว่าเราไปถามพี่เติ้ลก่อนไหมว่าเขาได้ตัดเข้ามาไหมฉากนั้น ผมอยู่ด้วยมันมีใช่แต่ผมไม่รู้เขาจะเล่ายังไง ผมอยู่ด้วยว่ะ เป็นการสปอยที่หลบสปอยไปในตัวเป็นไงครับ แปลว่าถ้าไปดูในโรงด้วยกันมันจะสนุกมาก สนุกมากต้องมานะครับพรุ่งนี้เปิดขายบัตรด้วยใช่
ขายบัตรที่ไหนเวลายังไงคะ ครับผมขายบัตรพรุ่งนี้นะครับผมเวลา 10 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันที่ 13 กุมภานะครับที่สยามพาวาไลน์นะครับ เขาไม่ใช่แค่การดูด้วยกันเขามีโชว์ด้วย ใช่ครับ เขาจะโชว์4 คนปะโอ้บันเทิงเลย เอาพี่น้องมาไหม ไอ้ฮะ เอาน้องเรามาไหม เอามาหมดเลยครับ เฮ้ยจริง เอามาไหม เอามาหมดเลยครับ เอามาหมดเลย เอามาทั้งค่ายเลย มีใครบ้างนะมี บูน พอดบู ฟอร์บุ๊ก บูนแจนพลอยพาร์ท พอยพาร์ท พานแล้วก็พี่เติ้ล แฟมิลี่ฮะ วิมันใกล้วาเลนไทน์ด้วยเนาะ ใช่ครับ แต่เขาต้องคาดหวังอะไรสักอย่าง อุ้ยมีอะไรอย่างเงี้ยหรอ มันออนวันที่ไหนครับ 13 สุก13 อุ้ยสุด13 น่ากลัวนะเนี้ยสุก13หมอ ใช่ เฮ้ย ในเรื่องเปลี่ยนแล้ว อาจจะที่จบหวานๆเนี่ยเพื่อรอวาเลนไทน์ ฆาตกรรม ไปเรื่องไปช่องผีเลย ไม่ไงก็ฟ้าวันใหม่ก็สดใสไง ก็ไปอีกย้อนกลับคำถามเขาบอกคาดหวัง ครับผม วาเลนไทน์ วันรุ่งขึ้นเป็นวาเลนไทน์ทำอะไรมันต้องแต่งแล้วนะ ก็ทุกวันก็เป็นวันเดินทายได้ครับเป็นวัน14 พี่บอลอะไร ครับ หน้ากูก็ไม่เท่าไหร่ตอนนี้จะได้หน้า พี่บุ๊กพี่ถามจริงเวลาเขาพูดมีคำที่บอกว่าเวลาฟอสพูดมามันจะต้องเป็นมีมอะเรารู้สึกไงเวลาฟอสพูดเนี่ย ชอบ แต่ว่าหน้าเราเหมือนตลอดเลยนะเวลาเขาพูดมาเหมือนเราไปไม่ถูกอะ ฮะ พูดแบบมีบุ๊กอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบุ๊ก ชอบนะชอบตลกดี เหรอ ใช่ ชอบฟอน อุ้ยจริงๆฟอสเอาคำพวกนี้มาจากไหนเวลาพูดอะสมมติเขาถามว่าสมมติวันนี้กินอะไรมาแล้วก็จะตบท้ายด้วย มันเตรียมมาในหัวหรือว่ามัน หมายถึงว่าผมชอบมีคำแบบคำที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอใช่ไหม ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน สมมติขึ้นต้นด้วยกอลงท้ายด้วยบุ๊กอย่างเงี้ยมันเป็นทุกงานที่เห็นอ๋อเหรอฮะ ไม่ขึ้นต้นด้วยรักแล้วมาไทยตรงหู อ๋อเราเราไปด้วยกันไงครับบุ๊กมาคู่กัน แล้วพี่บุ๊กเป็นไงเวลาเขาพูดคำที่มันไม่ตรงคำถามเวลาพี่กรถามเรารู้สึกไงเวลาพี่ฟอสตอบมาตรง เว ท้า ลาย ด้ว เขา ยบุ๊ก แพ้เป็นไม่หัว บุ๊กรู้สึกไง ใช่เหรอฟอสตอบอะไรมาตอบบุ๊กหมดเลยเหรอ จริงไปเล่นดูดิโอ้ย โอ้นี่สร้างปั้นเรื่องอีกแล้ว อันนี้สาบานบุ๊กพูดไปว่าให้ไปหามาเลยว่าสิ่งไหนที่ฟอส เช่นเดี๋ยวว่าถามฟอสบอกว่ากินข้าวกับอะไรบุ๊กเนี่ยเหรอ ใช่จะลงท้ายด้วยคำอะไรก็บุ๊กอย่างงานล่าสุดแล้วเซนต์เวิร์ดก็พูดมาบุ๊กก็ยิ้ม ฟอสพูดไงเหรอ บุ๊กจำไหนไม่ได้อีกแล้ว อยากให้แฟนตัด ตัดมาลงมา ได้ครับได้ อันนี้พี่พูดจริง เดี๋ยวเต็มเนี่ยนะถ้าไม่จ เห็ ริ น ง ปะ เต็มเนี่ย ได้ เดี๋ยวเติมเน็ตแล้วมาดู เต็มเดี๋ยวโซเชียลฝากให้ชาวเน็ตทำด้วยบุ๊กบอกให้เอามาให้ดู ฝากชาวเน็ตทำงานหน่อยครับ ยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวได้เห็นแน่ คือเป็นคลิปที่เขาตัดฟอสพูดชื่อบุ๊กเหรอ ไม่ใช่ฟอสหมายถึงว่าพูดอะไรก็ลงท้ายด้วยเนี่ยบุ๊ก เช่นอะไรอ่ะฟอสพูดว่าอะไร เช่นยกตัวอย่างที่พี่ ลองถามฟอ พี่ สคำหนึ่งพี่ อาจจะฟอสก็พูดถูกเลยว่าสมมติว่าวันนี้กินข้าวกับอะไรกินอะไรไม่อร่อยชอบกินกับบุ๊กอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ากินเมนูอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลงท้ายด้วยกินกับบุ๊กอยู่ข้างอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรา ถามเลยบุ๊กไม่ได้อยู่ข้างตรงนั้นจริงเหรอวะในทุกคลิปมีบุ๊กยืนติดกับฟอสผมไม่เห็นมา ไม่ได้สังเกตไงไม่ได้สังเก โอ้ ต โห อันนี้ไม่รู้จริงๆเนี่ยคุยได้ไหม ฟอสเข้าใจที่พี่ถามใช่ไหม เข้าใจ เข้าใจแล้ว ดี เดี๋ยวทุกคนสรุปในเน็ตให้หน่อยนะ เอาเลยอ่ะ แต่พี่อยากรู้ว่าบุ๊กเคยเติมฟอนป่ะ เติมฟอสอ่ะ ไม่อยากเติมปีเติมปี ปกติเราจะชอบแบบอะไรบุ๊กเคยไหม ก็เติมครับก็เติมก็เจอทุกวันก็เติมทุกวันเจอกันก็เติมกันใช่เราก็ไม่ได้แบบว่าต้องมาไอ้นี่กัน อันนี้เป็นคำตอบแบบตอบแบบตื้นไอ้ที่เขาอยากได้คือลึก ตอบว่าอะไรอ่ะ เติมแบบไหน เวลาเจอกัน ก็หวัดดีฟอส
หรอเฮ้ยนี่วันนี้พอสวันนี้นี่เหรอไม่มีหรอ ก็เนี่ยก็อยู่ด้วยกันก็เติมกัน อ่ะพี่ยกตัวอย่างจูมาเขาจะชอบเติมกันในกันแบบจุ่มแก้ม จุ่มแก้ม เรามีโมเมนต์แบบนั้นไหมฟอนบุ๊กอะ เดินมาเฮ้ยฟอสจุ่มแก้มเลยไม่มีอ่ะ ไม่มีใช่ไหมแต่เวลาฟอสจุ่มแก้มทำไมเราหน้าเหวอ ครับ เออ ผมเป็นฟิลแบบอันคอนโทรลไงอันนี้เข้าใจ แล้วบุ๊กก็ไม่หน้าเหวอเวลาเขาจุ่มแก้มเราหน้าอย่างเงี้ย ชอบ หมายถึงชอบ จุ่มแก้มครับ ไม่มีใครช่วยกูเลย แต่เมื่อกี้เขาถามฟอนแบบว่าแต่ว่าบุ๊กนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ประโยคนะ ใช่ตัวอย่าง ไหนอะฟอสพูดบุ๊กตอนไหน โอ้กีดมันออกมาฟอสกีดมันออกมาพี่มั่นใจว่าฟอส สนุกดีผมชอบ ไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยมาถึงยังไงนะ เนี่ยคนนี้แหละ แอบเติมบุ๊กยังไม่รู้เรื่อง เนี่ยคือเสน่ห์ของมันซื่อ เพราะทุกคนบอกว่าทุกคนสามารถหลอกบุ๊กได้ วิ่งเขาฉลาด เฮ้ยบุ๊กฉลาด เห็นไหม คือบางคนอาจจะคิดว่าหลอกบุ๊กสำเร็จนะแต่จริงๆหลอกไม่ได้บุ๊กก็เถียงในหัวแบบว่าไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อไป แค่บางครั้งเราแบบ ไลน์เงียบ แค่บางครั้งเราปฏิเสธการเข้าใจ ใช่ครับเติม เข้าใจยัง คุณโดนหลอกอยู่นะคุณรู้ว่าเขาหลอกไม่ถูก อะไรครับ หลอกถาม ตอนนี้เข้าใจหรือยัง ยัง เข้าใจว่างงอ่ะอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย เล่นอะไรกันอยู่อะ ยิ่งอยู่นะ เล่นด้วยดิ มาชอบมันนี่มากับจูเนี่ยชอบอะไรเงี้ยเดจูมาลีเลยเนี่ย ใช่จูชอบเลยจูเนี่ยแหละ เดจูมากกว่าลีแล้วเนี่ย เพราะบุ๊กมั่นใจว่าไม่มีใครหลอกบุ๊กได้ ครับ หลอกได้บ้างบางครั้งไม่ค่อยเฉย ไม่ค่อยเผยหรอก ไปยี่ต่อขาตอนนี้ยกขึ้นขาแล้ว ส่วนใหญ่ใครที่จะหลอกบุ๊กบ่อยสุด ไอ้จูเลยหลอกบ่อยใช่มันช ถ้า อบ เรารู้เขาหลอกเราก็ ก็ไม่เชื่อก็ปล่อยให้เขาตายใจไปใช่ครับ เอาให้เขาตายใจไปเขาเล่นไปขำๆไปคนเดียว ใช่แต่บางทีเราก็เชื่อยาวเลยบางเรื่องเพิ่งมาเฉลยตั้งแต่ถ่ายนู่นอ่ะ จริงเหรอ เมื่อกี้พูดแล้ว แล้วฟอนไม่มีการซัพพอร์ตเพื่อนเลยหรอว่าเอ้ยมัน ไอ้ฟอนนั่งขำฟอนชอบใจ อ้าวชอบให้เขาโดนหลอกเหรอ มันก็สนุกดีออก ไม่มีสะเก็ดหรอว่ามันไม่ใช่เฮ้ยมัน คือถ้ามาถามอะผมก็จะชี้ช่องให้ว่าเนี่ยมันเล่นมึงอยู่นะ แล้วถ้าที่ชอบไปแล้วปุ๊บ ก็จี้หัวไม่น่านะจูไม่น่าแกล้งมึงนะ แรกผมมองไอ้จูเป็นคนดีมาก แล้วตอนเนี้ย เหมือนเมื่อวาน เร็วเลยเร็ว เหมือนเมื่อวานที่เราเล่นเกมกันไงที่เราเล่นกันแล้วกูบอกเนี่ยไอ้จูมันโกหกมึงบอกว่าเฮ้ยจูพูดจริงเนี่ย เมื่อวานไปกินข้าวเล่น อีก เกม ครั้งเล่นเกมอ่ะเล่นเกมก่อนให้จับคนโก จับ หก เทป จับเทป ถ้าตอนนี้ให้โนหนึ่งในการเป็นเจ้ากรรมนายเวรบุ๊กระหว่างจูกับมาร์คพาคินนะใคร มากับจู โอ้โหตอนนี้พอๆกันเลย ตอนนี้อยากกระทืบทั้งสองคนอยากไปขอบคุณนะ ไอ้สเก็ตอีโมจิที่ลงเอกเวลาเอกเขียนแล้วแบบ เออ ไม่สามารถเป็นคำพูดได้หรอ ครับผม เพราะล่าสุดก็ไปขอบคุณมาร์คพาคินมาที่เขาเรียกว่าอะไร ปราบปลื้มมากครับอันนั้นคือการขอบคุณ ไดนามิกมันจะเป็นอย่างนี้ไอ้จูจะเป็นอย่างนี้ใช่มันจะซอยถี่มันจะมาเรื่อยๆแต่ม้าเวลามันมาอย่างนี้ปังปัง มันนิ่งมาก แล้วมันชักชวนคนอื่นด้วยแย่มาก เขาตังยังเชื่อเลยนะเขาตังอ๋อใช่เข้าทางครับใช่เข้าทางก็เล่นมุกซอ พูดเองนะ บุ๊กเสร็จแถลงไหมถ้าต่อไปนี้คนจะเรียกเราแบบ ต้องเรียกอะไรพูดอะไร ถ้าให้เรียกซอกับนรบบุคคลนรบได้ไหม แล้วเรียกมาว่าอะไรเรียกมา อะไรนะ เรียกมาว่าอะไร มาพาคิน อึม โดนจุงเลยไอ้นี้ ไอ้ โอ้ดูเหมือนตัวโดนนะคุณเนี่ย ก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ครับ เพราะตอนแรกคิดว่ามีแค่จูเนียร์เท่านั้นที่แกล้งบุ๊กไม่ตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลคนที่แกล้งบุ๊กเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะ แล้วตอนนี้ใครรักบุ๊กที่สุด อะไรนะครับ ใครรักบุ๊กที่สุด ตัวเองครับ นี่ถ้าเป็นคำนี้ใครรักฟอนที่สุดบุ๊กต้องนี่ฟอนจะบอกว่าบุ๊กใช่เนี่ยมันจะเป็น ไม่ได้
ปอยมันชอบสายขำมานั่งขำมาบางทีก็ไม่บอกเราอะไร ก็ยังดูไงไม่เห็นอะไรเลยสนุก ใหญ่มาก แสดงว่าเราชอบให้เพื่อนเรามีความยิ้ม ใช่ ยิ้มแบบ น่ารักที่ออกอะไรเงี้ย ไม่นะคนตัวปกติเห็นมุกขึ้น ครับผมชอบขึ้นสนุกดี แค่เรื่องกบไปขีดไปขีด อันนั้นขอฝากอีกทีนึงเพราะว่ามันกดบัตรปลายมือ โอเคครับ อืม ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยใช่ไหม ค่ะ โอเคพี่ เราไปทำอะไรเนี่ย เพราะว่าวันนี้เราทำคิวเลยเราเราต้องเป๊ะมาค่ะมาของ มา ฟ้า เล เลย ย ตั้งใจเลย ครับผมขอฝากติดตามซีรีส์นะครับผม ครับ ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับ Melody of Secret นะครับ คืนนี้นะครับ เวลา 2:30 ทางช่องวัน 31 นะครับผมและรับชมย้อนหลังได้ทางวิว30อะไรวะ1 2 3และรับชมย้อนหลังได้ทางวิวเวลา 10 เป็นต้นไปนะครับผม ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับความรักด้วยเพลงที่เพลงไม่รู้จบนะครับ Final EP แฟน เรื่องหลังหัวไปเลยโบ๊ะพี่ถามจริงมีคนบอกว่าชื่อซีรีส์เรายาวมาก มันพูดบ่อยแบบว่า คอยรอบ 3 2 1ก็ฝากด้วยนะครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับ Final EP Fan Meeting นะครับผมก็กดบัตรวันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันวันที่ 13 นะครับผม กดบัตรที่ไหน ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ พี่ถามคำว่าโอเคครับขอบคุณครับ รู้เลยทำไมวันนี้มากันเยอะ นี่ไง มาเติมบุ๊กมาเติมบุ๊ก ซ้อ มาเล่น